กันอีกแล้วนะคะเจอกันกับก็อีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นพื้นฐานโครงสร้างของชุดเดทชุดแสกคอกลมแขนกุดนะคะว่าจะเป็นคอกลมคอปาดอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นแขนกุดนะแล้วก็จะแบ่งปันให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันนะคะวิธีเก็บคอและก็เก็บแขนเก็บทรงเราเก็บกันยังไงชุดเดทแขนกุดเนี่ยเรานำไปดัดแปลงทำเป็นชุดใส่กลางวันก็ได้นะคะไว้ใส่ตัวในก็ได้กับสูทนะคะอันนี้แล้วแต่เราจะนำไปดัดแปลงโครงสร้างปกตินะคะสัดส่วนที่เราจะใช้นะในส่วนของรอบอกนะจะบวกอยู่ที่8เซนนะคะรอบอกบวก8เซนเอวบวก5เซนสะโพกบวก2ถึง3เซนนะคะสะโพกนะเพื่อนๆไม่งงเนาะแล้วก็รักแร้จะบวกอยู่ที่3เซนค่ะเพราะว่ารักแร้เป็นแขนกุดนะรักแร้เป็นแขนกุดเดี๋ยวจะพาเพื่อนทำมือใหม่ทำแบบให้เข้าใจเลยเนาะรักแร้บวกไป3เซนก็พอนะคะเดี๋ยวการบวกนะของรอบอกเอวสะโพกเดี๋ยวก็จะเขียนเอาไว้ใต้คำอธิบายนะเพื่อนๆก็ไปเปิดอ่านดูนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะท่านเพื่อนคิดว่าคลิปพอจะมีประโยชน์เนาะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดรับSubscribeด้วยนะจะได้เห็นกันบ่อยๆมาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสัดส่วนที่เราบวกแล้วจดไว้เลยนะจดไว้เลยอกบวก8หาร4ตัวนี้จะทำหน้าหลังเท่ากันเหมือนเดิมนะคะการที่เราจะทำหน้าหลังเท่ากันคือรูปร่างของเราหรือลูกค้าที่หุ่นปกติไม่อ้วนเกินนะไม่อ้วนเกินไปแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอ้วนเกินหรือไม่หน้าอกใหญ่เกินสะโพกใหญ่เกินอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องทำข้างหน้าใหญ่กว่าด้านหลังนะคะคือการด้านหน้าเวลาเราบวกลบคูณหารอะไรแล้วเรียบร้อยอ่ะผลลัพธ์เราตั้งขึ้นมาเวลาเราสร้างแพทเทิร์นชิ้นหน้าเราจะบวกไป1เซนนะคะไม่ว่าจะเป็นเอวสะโพกอกเราจะบวกไป1เซนนะคะพอด้านหน้าเราบวกไป1เซนแล้วด้านหลังเราจะต้องลบ1เซนนะคะจะต้องลบนะคะจะทำให้ด้านหลังเล็กกว่าด้านหน้านิดหน่อยนะคะอันนี้ไม่งงนะไปต่อค่ะอันดับแรกนะคะตีกรอบชุดก่อนการตีกรอบก็คือรอบสะโพกส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเรานะคะบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร2บวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร2แล้ววัดออกจากริมกระดาษนะคะวัดออกจากริมกระดาษแล้วขีดเส้นเราจะได้พับกระดาษให้กระชับนะสัดส่วนกระดาษเราจะได้กระชับจะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่มาเลยค่ะเดี๋ยวก็ให้ดูว่าเขาตกกรอบไหมเพื่อนๆจะได้มองเห็นจะค่อยๆอธิบายช้าๆให้เพื่อนๆเข้าใจเร็วนะเหมือนเดิมนะคะวัดจากริมกระดาษนะคะลงมา10เซนนะคะ10เซนนี่คือมาตรฐานนะคะ10เซนขีดเส้นเราจะได้เส้นคอนะคะเราจะได้เส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นเอวค่ะเราจะได้เส้นเอวนะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานนะคะ20เซนมาตรฐานนะคะ20เซนแบ่งครึ่งเป็น10เซนนะคะเส้นเอวลงมา20เซนมาตรฐานนะคะจะได้เส้นสะโพกใหญ่นะ20เซนแบ่งครึ่ง10เซนนะคะเราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะขีดเส้นเชื่อม10เซนแบ่งครึ่งนะคะ20เซนแบ่งครึ่งเป็น10เซนเราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะขีดวัดลงมาจากเส้นเอวลงมา20เซนเราจะได้เส้นสะโพกใหญ่ขีดเส้นเชื่อมค่ะอันนี้เราได้เส้นหลักๆแล้วนะเส้นเอวแบ่งครึ่งกับเส้นคอนะคะเส้นเอวกับเส้นเอวกับเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะเส้นเอวกับเส้นคอแบ่งครึ่งเราจะได้เส้นหน้าอกค่ะจะได้เส้นหน้าอกค่ะเส้นหน้าอกกับเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะเราจะได้เส้นบ่านะคะเส้นหน้าอกกับเส้นคอแบ่งครึ่งขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นบ่าค่ะเราจะได้เส้นบ่าเส้นหลักๆเราได้แล้วนะเส้นหลักๆเราได้แล้วค่ะหาเส้นกรอบคอจะใช้มาตรฐานเลยนะคะวัดขึ้นมาจากเส้นคอนะคะเส้นคอสูง7เซนมาตรฐานนะคะ7เซนมาตรฐานค่ะ7เซนมาตรฐานขีดเส้นเราจะได้ก็เส้นกรอบอย่างนี้วัดจากริมกระดาษออกไป6เซนครึ่งนี่คือมาตรฐานนะคะ6เซนครึ่งมาตรฐานค่ะ6เซนครึ่งมาตรฐานตีเส้นกรอบคอเราจะได้เกิดช่องอย่างนี้นะคะวัดขึ้นมาจากเส้นคอ
คอสูง7เซนนะคะเส้นห่างคอตรงนี้6เซนนะคะเส้น7เซนแบ่งครึ่งค่ะ7เซนคอสูงแบ่งครึ่ง3เซน7เซนแบ่งครึ่ง3เซนครึ่งนะคะ3เซนครึ่งได้3เซนครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นไหลเราจะเกิดเส้นนี้ขึ้นมาคือเส้นไหลถูกต้องไหมคะไม่งงนะมาหาเส้นสะโพกกับเส้นอกก่อนเลยเนาะขีดเส้นให้ดูเป็นรูปเป็นร่างก่อนเลยเส้นสะโพกบวก3จะบวก2เซนก็ได้หรือ3เซนก็ได้ถ้า2เซนเนี่ยก็จะพอดีนะคะถ้า3เซนก็จะหลวมนิดหน่อยถ้าเราบวกเยอะกว่านั้นเพราะว่าเขาเป็นชุดแสกสะโพกจะเป็นปีกไม่สวยนะไม่สวยนะคะแนะนำอย่าบวกเยอะนะในส่วนของสะโพกแล้วก็หน้าท้องนะคะหน้าท้องก็บวกไป2เซนนะคะหน้าท้องบวกเช็คหน่อยก็ดีนะคะสะโพกบวก3หาร4ได้เท่าไหร่ผลลัพธ์วัดออกมาเลยค่ะผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกมาเลยถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รูปร่างค่อนข้างอ้วนนะคะค่อนข้างอ้วนก็ทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังก็คือบวกไป1เซนนะคะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เราจุดเอาไว้แล้วบวกเพิ่มไปอีก1เซนฉะนั้นด้านหลังเราจะต้องลบนะคะลบ1เซนอันนี้ไม่งงนะคะแต่ตัวนี้ก้อยทำเท่ากันนะก้อยทำเท่ากันหน้าหลังก้อยทำเท่ากันขีดไว้ออกมาเลยค่ะเหมือนกันหน้าอกบวก8หาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกไปเลยจ้ะนี่ค่ะจากกลางหลังเหมือนกันนะคะบวก8หาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยจุดไว้แล้วขีดเส้นเชื่อมหาเส้นสะโพกเลยนะคะเส้นหน้าอกกับเส้นสะโพกตัวนี้ก็จะทำเหลือไว้ก็เผื่อกระดาษเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะตรงเนี้ยเพราะว่าเผื่อทำชุดทรงเอนะคะตรงสะโพกเนี่ยก็ตั้งใจกะกระดาษเผื่อเอาไว้หน้าเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงทำไมตีกรอบแล้วทำไมยังเหลืออยู่อันนี้ก็ตั้งใจไม่งงนะอันนี้เราได้แล้วนะคะเส้นหลักๆเส้นตรงนี้เราได้แล้วนะเอวนะคะเส้นเอวบวก5เซนหาร4นะคะเอวบวก5เซนหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลยจ้ะมันออกไปเลยนะติ๊กไว้เลยให้ดูสัดส่วนของเอวลูกค้านะคะว่าเราจะบวกเกรดไปเท่าไหร่เกรดนี้ไม่จำเป็นต้องบวก3เซนนะคะจะบวกน้อยกว่านั้นก็ได้แต่ถ้าเราบวกเยอะกว่านั้นจะมีปัญหาเรื่องเกรดพองตรงหน้าท้องจะพองนะคะเดี๋ยวให้ดูว่าเวลาเราโค้งเอวนี่สัดส่วนลูกค้าเนี่ยเอวหนาไปไหมอันนี้จะถือว่าลูกค้าหุ่นปกตินะก็บวก3เซนได้อยู่นะคะวัดบวกเกรดเพิ่มไป3เซนนะคะตรงนี้ชิ้นหลังก็เหมือนกันเอวบวก5หาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกจากริมกระดาษออกมาเลยค่ะตรงเส้นเอวนะคะวัดออกมาเลยติ๊กไว้เลยแล้วบวกเกล็ดมาอีก3เซนนะคะบวกเกล็ดมาอีก3เซนตรงนี้นะคะวัดจากเส้นตะเข็บข้างเข้าไปประมาณ2เซนครึ่งนี่แหละประมาณนั้นนะคะให้วัดเข้าไปประมาณ2เซนครึ่งนี่คือว่าปกตินะคะวัดจากข้างเข้าไป2เซนครึ่งทั้ง2แล้วเหลือเท่าไหร่เราจะแบ่งเป็นเกล็ดอันนี้เพื่อนๆไม่งงเนาะเราจะแบ่งเป็นเกล็ดก็ถือว่าลูกค้าหุ่นปกติแต่ถ้าเราวัดเข้าไป2เซนครึ่งเนี่ยลูกค้ายังโค้งเอวไม่ได้เอวหนาเราก็บวกเกล็ดไปที่1เซนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง3เซนนะคะอันนี้ไม่มีกฎตายตัวนะคะไม่จำเป็นต้องบวก3เซนจำเป็นไหมว่าเกล็ดจะต้องใหญ่3เซนไม่จำเป็นค่ะนะไปต่อค่ะทีนี้หาเกล็ดด้านหลังให้อย่างที่บอกนะอย่างที่ก้อยบอกการหาเกล็ดด้านหลังตามที่เราเรียนมาหลักสูตรที่เราเรียนมานะให้วัดเข้ามาเท่ากับอกห่างเราหารได้นะอกห่างเราหาร2แล้ววัดเข้ามาเท่ากับอกห่างหาร2ถูกต้องไหมในความรู้สึกก้อยมองว่าเขาไม่บาลานซ์กันแต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ว่าผิดหรือถูกนะอันนี้ก้อยดัดแปลงเองนะก็จะใช้วิธีแบ่งครึ่งนะคะให้วัดจากจุดเอวตรงสันทบกระดาษของชิ้นหลังมาหาเส้นตรงที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เท่าไหร่เนี้ยดูสิมาถึงตรงนี้เท่าไหร่แล้วเราก็แบ่งครึ่งหาร2แบ่งครึ่งให้เท่ากันติ๊กไว้เลยนี่ค่ะแล้วก็ขีดเส้นฉากลงไปก็ขีดเส้นฉากลงไปอย่างนี้เลยในส่วนของชิ้นหลังนะคะเพื่อนขาในส่วนของชิ้นหลังนะขีดเส้นฉากในที่นี้ตรงปลายเกล็ดของชิ้นหลังนะคะก็จะแบ่งครึ่งสะโพกเล็กและสะโพกใหญ่อย่างนี้อันนี้เพื่อนๆค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูเดี๋ยวจะเข้าใจเกล็ดเมื่อกี้เราบวกไปเท่าไหร่เราบวกเกล็ดไปเท่าไหร่ของก้อยบวก3เซนนะของเพื่อนๆบวกเท่าไหร่นะคะก็ไปแบ่งครึ่งกันข้างละเท่ากัน ถ้าเพื่อนๆบวกไป3ก็แบ่งข้างละครึ่ง1เซนครึ่งถ้าเพื่อนบวกไป2ก็บวกแบ่งครึ่งข้างละ1เซนของก้อยบวก3เซนก็จะแบ่งครึ่งข้างละ1เซนครึ่งนะคะนี่ค่ะเท่ากันนะคะขีดหาเส้นปลายเกล็ดอย่างนี้เลยนะคะเราจะได้เกิดเกล็ดอย่างนี้นะในส่วนของชิ้นหลังนะเพื่อนๆค่ะต่อมาของชิ้นหน้านะคะต่อมาของชิ้นหน้าอกห่างหาร2นะคะอกห่างหาร2วัดจากริมกระดาษตรงเส้นหน้าอกออกไปเลยค่ะนะคะวัดออกไปเลยนะคะเส้นเอวก็เหมือนกันอกห่างหาร2
ขีดเส้นยาวเลยจ้ะขีดเส้นฉากยาวลงไปเลยนะคะปลายเกรดตรงนี้แบ่งครึ่งเส้นสะโพกใหญ่และเส้นสะโพกเล็กแบ่งครึ่งกันนะคะ เส้นอกห่างนะคะให้วัดทะแยงนะคะจากเส้นคอลงไปอกสูงค่อยพูดผิดเนาะเส้นอกสูงวัดจากเส้นคอทะแยงลงไปเราวัดได้เท่าไหร่วัดทะแยงลงไปเลยนะคะของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะติ๊กไว้เลยนี่ค่ะได้แล้วทีนี้การทำเกล็ดหน้าจะทำไม่เหมือนทำไม่เหมือนข้างหลังนะคะบวกเรียบร้อยคือ3เซนทีนี้ก็จะโยกมาทางด้านของสันทบด้านหน้าจะโยกมาจริงๆแล้วเกล็ดเขา3เซนถูกต้องไหมเราจะต้องแบ่งครึ่งข้างละ1เซนครึ่งถูกต้องไหมแต่ก็จะโยกมาด้านหน้าตรงสันทบกระดาษ1เซนนะคะใช้1เซนพอข้างตะเข็บข้างจากจุดนี้มาจุดนี้ก็จะใช้2เซนรวมกันก็จะเป็น3เซนเอาง่ายๆคือด้านข้างจะเยอะกว่านะคะประมาณ2เซนด้านนี้ก็จะใช้อยู่ที่1เซนรวมกัน2ฝั่งก็คือ3เซนนะไม่งงนะคะขีดเส้นเชื่อมเลยค่ะขีดเส้นหาเส้นปลายเกล็ดนะคะในส่วนของชิ้นหน้านะคะในส่วนของชิ้นหน้าให้วัดจากจุดหน้าอกสูงของเราลงมาประมาณ7เซนครึ่งถึง8เซนนะคะเป็นเส้นใต้อกขีดไว้เบาๆนะคร่าวๆนะคะขีดไว้เบาๆข้างล่างเราได้แล้วเริ่มมาหาด้านหน้าในส่วนของชิ้นของไหล่เราหาร2ไว้เลยนะคะไหล่เราหาร2ได้เท่าไหร่เราวัดไว้ก่อนเลยนะคะหาร2แล้วเราเขียนไว้เลยนะหาร2ได้บ่าหน้าก็เช่นกันเราหาร2ได้เท่าไหร่เราจดไว้เลยนะจดไว้เลยค่ะบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่เราจดไว้เลยนะคะจดไว้เลยเวลาเราจะมาทำจะได้ไม่ต้องงงนะอันนี้ก็จดของก้อยนะบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่เราจดไปเลยหาเส้นไหล่เลยค่ะวัดเส้นไหล่นะคะหาร2เราวัดออกไปนะคะหาร2ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลยค่ะออกไปเลยติ๊กไว้เลยติ๊กไว้แล้วขีดจากเส้นคอสูงลงไปหาเส้นไหล่ที่เราติ๊กไว้นะนี่ค่ะเราจะเกิดเส้นอย่างนี้ทีนี้จากเส้นคอสูงมาหาเส้นไหล่ที่เราขีดเชื่อมกันให้แบ่งครึ่งนะคะวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งอันนี้13เซนครึ่ง13เซนครึ่ง 6.75 แบ่งครึ่งได้ 6.75 ติ๊กไปเลยนะคะจดไว้เลยนะคะตัวเลขที่เราวัดได้จากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดได้เท่าไหร่ของก้อย 13.5 จดไว้เลยเพราะว่าเราจะนำตัวเลขตัวนี้มาใช้ด้านหลังนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะจดไว้เลยนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดได้เท่าไหร่เราจดไว้เลยแล้วแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งเสร็จขีดหาเส้นอกสูงเลยค่ะขีดหาเส้นอกสูงนะคะเราจะหาเกล็ดทรงโอเคนะเรียบร้อยนะคะ13เซนครึ่งทีนี้เราจะมาหาเกล็ดทรงพอเราขีดเส้นอย่างนี้เสร็จพับเลยค่ะนี่ค่ะพับตามเส้นดินสอที่เราขีดมาหาเส้นอกสูงนี่นะคะพับเสร็จเรากดเลยค่ะกดลงอันนี้ทรงสวยนะวิธีนี้ทรงสวยนะคะเพื่อนค่ะกดลงมาให้เส้นเขาตกถึงเส้นตรงไหล่นะคะให้เส้นนี้ตกถึงเส้นตรงไหล่แล้วเส้นไหล่ที่เราเขียนไว้เมื่อกี้เท่าไหร่ของก้อย13เซนครึ่งของเพื่อนเท่าไหร่นะจดจำตัวเลขของตัวเองไว้ดีๆแล้วก็วัดจากจุดคอสูงลงไปประมาณ13เซนครึ่งของก้อย13เซนครึ่งนะคะให้เขาตกเส้นนี้พอดีนะคะให้เขาตกเส้นนี้พอดีกดเขาให้พอดีนะคะเพื่อนค่ะกดให้พอดีนะคะกดให้พอดีเลยของก้อยถึงตรงนี้ติ๊กไว้เลยติ๊กไว้แล้วตรงนี้เราก็มาร์กสัญลักษณ์เอาไปเลยคือตรงนี้นะคะบาร์หน้าที่เราหาร2ที่เราจดเอาไว้ตรงนี้เกล็ดเราพับอยู่แล้วเราก็ต้องวัดออกไปเลยคร่าวๆนะคะคร่าวๆติ๊กไว้เบาๆนะคะติ๊กไว้นี่คือเส้นบ่านะคะอันนี้ได้แล้วนะนี่กดไว้ดีๆ13เซนครึ่งเนี่ยขีดเส้นเลยค่ะนี่ค่ะเราติ๊กตรงนี้เอาไว้เราก็ขีดเส้นหาเส้นนี้เลยนะคะเนี่ยได้แล้วนะคะเราได้เกล็ดแล้วนะคะเราได้เกล็ดวิธีนี้ทรงสวยนะเส้นบ่าเราก็ติ๊กไว้เบาๆก่อนเส้นบ่าเราติ๊กไว้เบาๆนะคะเดี๋ยวค่อยโค้งหน้าอกนะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนโค้งหน้าอกช้อนหน้าอกให้สวยๆเลยต่อมานะคะชิ้นหลังเราจะหายาวหลังเราวัดมาเลยอย่างที่ก้อยเคยบอกไว้นะยาวหลังเราวัดขึ้นมาเราวัดได้เท่าไหร่เราวัดขึ้นมาเลยเราติ๊กไว้ก่อนนะคะติ๊กไว้ก่อนจุดไว้ก่อนยาวหลังของเราวัดได้เท่าไหร่ติ๊กไว้เลยติ๊กไว้แล้วเช็คว่าเรายาวหลังของเราเกินจากเส้นคอตรงเส้นเนี้ยเส้นเอวคอจริงที่เราสร้างแต่ตอนแรกเขาเกิน5เซนไหมก็จะเช็คก่อนนะอันนี้5เซนอันนี้4เซนครึ่งก็ถือว่าปกติไม่ปรับอะไรทั้งนั้นใช้เส้นยาวหลังจริงของเราเลยแต่ถ้าของเพื่อนๆท่านไหนที่วัดจากเส้นเอวขึ้นมายาวหลังนะคะถ้าเกินจากเส้นคอเนี่ย
เกินไป5 เซนไม่ใช้นะคะก้อยไม่ใช้ส่วนตัวก้อยก็จะไม่ใช้ก็จะปรับมาใช้เป็น5 เซนวัดจากจุดนี้ขึ้นมา5 เซนแล้วใช้แบบมาตรฐานเลยฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ยาวหลังยาวเกินจะทำให้หลังเสื้อกองนะคะอันนี้ก้อยปกตินะวัดจากตรงยาวหลังขึ้นมาถึงตรงนี้ของลูกค้าก้อยจดไว้ตรงนี้แล้วก็เช็คขึ้นมาวัดจากตรงนี้มาถึง5 เซนแม่ตรงของลูกค้าเจ้านี้4 เซนครึ่งก็ถือว่าปกติเอาเส้นยาวหลังลูกค้าเลยนะคะแล้วขีดเส้นวัดจากเส้นริมกระดาษออกมา7 เซน7 เซนมาตรฐานเส้นคอกว้างของด้านหลังนะคะ7 เซนด้านหลังนะคะแล้ววัดขึ้นมา2 เซน2 เซนนะคะ2 เซนมาตรฐาน2 เซนถึง2 เซนครึ่งนี้มาตรฐานนะคะอย่าให้เกิน2 เซนครึ่งนะคะนี่จุดไว้เลยเส้นบ่าหลังอันนี้เพื่อนๆงงหรือเปล่าไม่รู้พยายามดูหลายๆรอบนะคะที่ก้อยทำก็จะย้ำบ่อยๆนะบ่าหลังเราหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยจ้ะหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาติ๊กไว้ก่อนเบาๆนะคะวัดจากเส้นบ่าหลังขึ้นมา7 เซนมาตรฐานถือว่าเป็นกฎนะคะติ๊กไว้ก่อนเนี่ยค่ะวัดจากเส้นบ่าหลังขึ้นมา7 เซนติ๊กไว้เลยนะคะติ๊กไว้ก่อนทีนี้เราจะมาหาไหล่หลังเราจะหามาจากส่วนไหนคือเราหาเส้นคอกับเส้นคอหน้าที่เราได้ตอนแรกคือเส้นนี้มาหาเส้นนี้เส้นที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกวัดขึ้นมาที่เขาได้เท่าไหร่จากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนอันนี้7 เซนครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้7 เซนครึ่ง7 เซนครึ่งแบ่งครึ่งค่ะ3.75ได้3จากจุดนี้นี่ค่ะแบ่งครึ่งเรานำครึ่งหนึ่งมาใช้ตรงนี้คือวัดจากจุดนี้ขึ้นมา3.75ถึงตรงไหนเราขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่หลังนะคะเพื่อนๆค่ะเส้นนี้จะเป็นเส้นไหล่หลังไม่งงนะจากเส้นบ่าหลังวัดขึ้นมา7 เซนติ๊กไว้ค่ะ7 เซนนี่คือถือว่าเป็นกฎนะคะเป็นกฎบังคับก็ว่าได้ในสูตรที่ค่อยเรียนมานะมันใช้ได้อยู่ถือว่าดีมากเลยนะวัดจากเส้นบ่าขึ้นมา7 เซน7 เซนติ๊กไปเลยไว้ก่อนที่นี้เราจะมาหาเส้นไหล่หลังสูงขึ้นมาเท่าไหร่เราจะหาได้มาจากตรงไหนหามาได้จากเส้นคอหน้าที่เราขีดตอนแรกเนี่ยมาหาเส้นคอสูงหลังวัดได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งส่วนนี้เรานำครึ่งหนึ่งของส่วนนี้มาวัดจาก7 เซนขึ้นมาตรงนี้ขีดเส้นเราได้เส้นไหล่หลังถูกต้องไหมคะเส้นไหล่หลังตรงชิ้นหน้าที่ก้อยบอกให้จดตัวเลขเอาไว้เท่าไหร่แล้วนำมาใช้ด้านหลังวัดลงมาของก้อย 13.75 จะวัดจากเส้นคอสูงของชิ้นหลังลงมาหาเส้นไหล่นะคะ 13.75 ถึงตรงไหนเราติ๊กเลยค่ะ 13.75 ถึงตรงไหนเราติ๊กตรงนั้นนี่ค่ะ13.75 แบ่งครึ่งติ๊กไว้ก่อนตรงนี้ไหล่ถือว่าปกติลูกค้าบ่ากับไหล่ปกติจะไม่ทำเกล็ดด้านหลังจะไม่ทำเกล็ดด้านหลังในกรณีที่เราทำเกล็ดด้านหลังเนี่ยที่ว่าบวกไป2 เซนหรือ3 เซนประมาณนั้นที่ทำเกล็ดแบบทรงอย่างนี้นะในกรณีที่ลูกค้าบ่าหลังกว้างเป็นคนไหล่แคบบ่าหลังกว้างเราจะต้องทำเกล็ดแต่ตัวนี้ลูกค้าปกติไม่ต้องทำก็จะไม่ทำนะคะอันนี้ได้แล้วพอเราแบ่งครึ่งของไหล่ด้านหลังเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะขีดเส้นเนี้ยโยงมาหาเส้นเกล็ดหลังนะคะตรงเส้นนี้นะคะเพื่อนดูดีๆนะเนี่ยแบ่งครึ่ง10ขีดไปเลยค่ะขีดไปเลยนะเนี่ยขีดเส้นแล้วเราจะมาจุดหักเกล็ดตรงเส้นอกนะคะตรงเส้นนี้อันนี้คือเส้นอกโอเคไหมเรียบร้อยเราได้เกล็ดหลังนะคะพอเราได้เกล็ดหลังเสร็จเรียบร้อยในส่วนของชิ้นหลังเก็บเข้ามาชุดเดทชุดแสกนะคะ 0.5 ถึง 0.75 นะคะเก็บเข้าไปขีดลงไปหาเส้นสะโพกล่างขีดขึ้นไปหาเส้นคอนะคะขีดขึ้นไปหาเส้นคอนี่ค่ะเดี๋ยวก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะก็จะพาเพื่อนๆช้อนอกนะคะตรงเนี้ยสำคัญทรงตรงเนี้ยจะสวยใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะเพื่อนๆขาวางอย่างนี้เห็นเส้นเกล็ดตรงนี้ไหมเอ่ยเห็นเส้นเกล็ดตรงนี้ไหมเส้นที่เราขีดให้เพื่อนๆวางไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะให้วางให้ระนาบเส้นนี้วางมาหาจุดหน้าอกจุดนี้อกสูงมาหาจุดเอววางไม้บรรทัดตรงข้างบนเนี่ยวางเลื่อนหาเขาให้ได้จังหวะนะคะเนี่ยให้เขาตกระนาบกันเนี่ยเลื่อนหาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะเพื่อนค่ะให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงจนกว่าเขาจะได้จังหวะจุดนี้ก็ต้องตรงกับเส้นอกสูงหรืออกห่างประมาณนั้นนี่ค่ะวางให้ได้ระดับก่อนนะคะเพื่อนขาเนี่ยตรงจุดนี้ปลายนี้ก็ต้องให้ตรงกันให้เข้าบาลานซ์กันนะให้เข้าบาลานซ์กันนี่ค่ะแล้วเราก็ขีดเลยนี่ค่ะเห็นไหมคะแต่งเส้นให้สวยเลยนะคะเพื่อนขาแต่งเส้นให้สวยนี่ค่ะทีนี้เราจะมาโค้งด้านนี้ตรงด้านนี้นะเราจะใช้มุมนี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัดตรงนี้ก็ได้นะคะใช้ตรงนี้ก็ได้ก็ชอบใช้ตรงนี้นะเวลาโค้งให้เพื่อนๆวางตรงจุดยอดอกของเรานะคะวางเลย
วางนะคะเนี่ยวางเราจะช้อนอกนะคะช้อนหมุนหาเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะมาถึงเส้นใต้อกประมาณนี้แล้วเราก็จะมาโค้งเส้นนะคะใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของไม้บรรทัดโค้งใช้ได้ทุกส่วนนะคะเนี่ยทรงเขาก็จะได้สวยตรงนี้ก็ได้นะคะช้อนตรงนี้ใช้ตรงนี้ก็ได้ใช้ตรงนี้ก็ได้ที่เขาโค้งๆให้เพื่อนมองดูความเหมาะสมเราก็จะได้เกิดทรงเขาก็จะได้สวยๆนะคะทีนี้เราก็จะมาโค้งเส้นเอวนะคะโค้งเลยนี่ค่ะนะอย่าให้เขาหักนะคะเพื่อนค่ะเส้นหน้าท้องอย่าลืมเช็คเส้นหน้าท้องนะคะนี่ค่ะอันนี้ทรงต่างๆเราก็ได้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาโค้งรักแร้บวก3 เซนนะคะรักแร้บวก3 เซนขออนุญาตหมุนกระดาษอันนี้ทรงของด้านหน้าเราได้แล้วนะทีนี้เราจะมาโค้งรักแร้วัดขึ้นมาจากเส้นหน้าอกประมาณ1 เซนนะคะประมาณ1 เซนนะคะประมาณ1 เซนแล้วเราโค้งรักแร้เลยค่ะใช้ไม้บรรทัดโค้งรักแร้เบาๆก่อนนะคะยังไม่ต้องหนานะคะเบาๆก่อนวางไม้บรรทัดยูเคิร์ฟไม้บรรทัดหัวนกแก้วได้หมดนะนี่ค่ะเช็คเลยค่ะว่ารอบรักแร้เราได้43ไหมของก้อยได้43รอบรักแร้บวก3 เซนนะคะแขนกุดนะตัวนี้43นะคะตัวนี้ได้42ได้41เดี๋ยวก็จะถอยลงมานะคะก็จะถอยลงมาจากเส้นที่ก้อยขีดขึ้นเมื่อกี้ค่ะเช็ครักแร้เลยค่ะได้43โอเคพอดีนะคะพอเราได้รักแร้ที่เราโค้งใหม่แล้วนะคะครบเท่ากับจำนวนรักแร้ของรอบรักแร้ที่เราบวกไว้แล้วอ่ะอันนี้โค้งให้เขาสวยงามเลยเนาะเราก็จะปิดคอและก็ปิดตรงรักแร้นะคะรักแร้แขนกุดตัวนี้ก็จะปิดอยู่ที่1 เซนนะคะขีดเลย1 เซนสำหรับเสื้อแขนกุดนะคะปิด1 เซนขีดอย่างนี้คอก็เช่นกันนะคะก็จะปิดการปิดคอเสื้อเนี่ยเราดูความเป็นจริงว่าเราต้องการคอเสื้อกว้างแค่ไหนเป็นคอกลมหรือคอปาดหรือว่าเป็นคอที่แบบเขากว้างมากถ้าคอกว้างมากเราจะต้องปิดเยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นคอกลมปกติก็จะปิดอยู่ที่ 0.5 ครึ่งเซนหรือ 0.75 นะคะแต่ถ้าเป็นคอปาดหรือเป็นเสื้อคอแบบกว้างๆหน่อยก็จะปิด1 เซนถึง1 เซนครึ่งเลยนะคะอันนี้เอาเบาๆก่อนนะอันนี้เอาเบาๆนะเอาเบาๆนะคะเบาๆก่อนขีดมาหาเส้นหน้าอกอย่างนี้คือเราเส้นที่เราจะปิดเกล็ดนะคะของแพทเทิร์นคอเสื้ออันนี้ก็สร้างพื้นฐานให้เพื่อนดูก่อนนะนี่รักแร้นี่ค่ะพอเราปิดตรงนี้เสร็จเราก็จะโค้งรักแร้ใหม่นะคะโค้งรักแร้ใหม่ในกรณีของเสื้อแขนกุดที่เป็นแขนล้ำ1 เซนนี่ไม่อยู่นะคะ1 เซนนี่เอาไม่อยู่นะกรณีที่เราจะทำเป็นชุดแสกแขนกุดที่ทำแขนล้ำเข้ามาเยอะๆเราจะต้องปิดประมาณ1 เซนครึ่งนะคะ1 เซนครึ่งการปิดเกล็ดรักแร้เสื้อแขนกุดให้เพื่อนๆดูให้สังเกตหน้าอกของลูกค้าหรือว่าให้สังเกตหน้าอกของเราว่าหน้าอกเราใหญ่แล้วเนื้อเราเยอะไหมเป็นคนหน้าอกใหญ่แต่ไม่มีเนื้อตรงข้างตรงรักแร้ไม่มีเนื้อไม่เยอะเราจะต้องปิดเกล็ดเยอะนะคะเราจะต้องปิดเกล็ดตรงนี้เยอะนะคะเพราะว่าจะทำให้ผ้าเรือถ้าเราปิดไม่เยอะนะให้สังเกตว่าการที่เราปิดเนี่ยปิดเล็กปิดน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเนื้อของลูกค้าถ้าเราเนื้อเยอะเราจะต้องปิดไม่ต้องปิดเยอะถ้าเราหน้าอกใหญ่แต่เนื้อน้อยปิดเยอะๆเลยนะคะอันนี้ในส่วนของด้านหน้านะคะอันนี้ส่วนของด้านหน้าอันนี้เป็นโครงสร้างชุดแสกความยาวของเราต้องการเท่าไหร่เราวัดมาเลยแล้วก็ขีดเส้นตรงลงไปเราอยากได้กระโปรงทรงสอบทรงตรงทรงเอทรงอะไรก็แล้วแต่ก็วาดไปอันนี้คือโครงสร้างทีนี้ในส่วนของด้านหลังนะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษในส่วนของเกล็ดหลังถ้าเป็นแขนกุดก็จะเก็บลักษณะนี้ก็จะใช้เย็บเลยนี่ค่ะก็จะใช้ไม้บรรทัดโค้งนี่ค่ะโค้งแต่งเข้ามาอย่างนี้
นะคะนี่ค่ะอันนี้ไม่รู้เพื่อนๆท่านอื่นทำเหมือนก้อยไหมก้อยทำแบบนี้นะนี่ค่ะแล้วก็จะเก็บประมาณ 0.5 ถึง 0.75 ตรงนี้ค่อยแต่งเลยนี่ค่ะค่อยแต่งอย่างนี้เลยอันนี้ไม่เอาในส่วนของชิ้นหลังนะคะแล้วก็จะปิดเกล็ดเข้าไปโค้งรักแร้ใหม่นะคะโค้งรักแร้ใหม่การที่เราทำเสื้อแขนกุดชุดแสกแขนกุดอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องดูว่าเราอะต้องการแขนล้ำมาเท่าไหร่ปกติถ้าเป็นแขนกุดธรรมดาจะขีดเข้ามาประมาณ2 เซนนะคะขีดจากเส้นไหลจริงเข้ามาประมาณ2 เซนแล้วเราก็แต่งเส้นรักแร้ใหม่นะคะเป็นเสื้อแขนกุดวัดเข้ามา2 เซนแล้วเราก็แต่งเส้นรักแร้ใหม่โค้งใหม่เราจะได้เสื้อแขนกุดแบบไม่พอดีไหลทีเดียวนะคะอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะให้วัดจากเส้นเข้ามาประมาณ2 เซนแล้วแต่งเส้นใหม่เนี่ยประมาณนี้แล้วเราแต่งเส้นใหม่ทั้งหน้าหลังเหมือนกันอันนี้ก็จะทำแบบคร่าวๆแต่ก็จะไม่ปิดเกล็ดตรงนี้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าแพทเทิร์นชิ้นนี้ก็จะไปดัดแปลงทำให้ลูกค้าอันนี้จะทำคร่าวๆนี่วัดเข้ามา1 เซน2 เซนถึง2 เซนครึ่งนะไม่ใช่1 เซนก้อยพูดผิดนะคะให้วัดเข้ามาจากไหล่2 เซนนี่ค่ะเราแต่งเส้นใหม่เราจะได้เสื้อแขนกุดล้ำนิดนึงนะคะนี่ค่ะแต่ด้านหลังก็เหมือนกันเราโค้งด้านหน้าเสร็จแล้วก็เอาด้านหลังมาทาบกันว่าจะเป็นคอหรือเป็นแขนโค้งให้เท่ากันแล้วก็วาดคอนะคะในส่วนของแล้วชิ้นหลังนะคะก็จะใช้วิธีเย็บกลิ้งใส่ผ้าเลยเส้นนี้เราแต่งแล้วนี่ไง2 เซนนะคะวัดเข้ามา2 เซนนี่ค่ะเราก็แต่งเลยนี่ค่ะเราก็จะได้เส้นใหม่เราได้เส้นนี้เราไม่เอานะคะเส้นนี้เราไม่เอาเราจะได้เสื้อแขนกุดแล้วนะนี่ค่ะเวลาเราไปตัดเราก็จะกิ้งเกล็ดนี้ออกไปแล้วไปเย็บในผ้านี่ค่ะนี่ค่ะใช้อย่างนี้เลยในส่วนของชิ้นหลังทีนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่าการโค้งเส้นคัดเกล็ดตรงนี้คัดเส้นตรงนี้คัดยังไงอันนี้ก็ไม่ตัดนะเพราะก็ต้องนำแพทเทิร์นตัวนี้ไปดัดแปลงให้ลูกค้าเดี๋ยวก็จะทำคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนี่สมมุติว่าเดี๋ยวนะก็หากระดาษรองเดี๋ยวเพื่อนๆมันย้อนแสงเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นเดี๋ยวมือใหม่งงเดี๋ยวมือใหม่งงก็จะคัดเส้นให้เพื่อนๆดูนะการปิดเกล็ดเดี๋ยวค่อยเอานี่ลองได้แล้วอันนี้เป็นชุดนะคะเป็นชุดแสกเหลานี่แหละอันนี้เกล็ดนะคะอันนี้เป็นถูกต้องไหมคือชิ้นนี้แหละคือชิ้นนี้แหละเดี๋ยวก็จะอธิบายให้เพื่อนฟังวิธีเราปิดเกล็ดด้านหน้าแล้วเราจะโค้งยังไงให้แต่งให้เขาสวยนะคะขออนุญาตเลยนะคะเดี๋ยวจะปิดเกล็ดคอขออนุญาตหมุนนะคะเกล็ดลายรักแร้ปิดเลยเราต้องปิดให้หมดนะคะเกล็ดไหลด้วยนะคะปิดนี่ค่ะเขาก็จะนูนๆขึ้นมาอย่างนี้เนาะถูกต้องไหมถ้าเราปิดของแพทเทิร์นตัวเมื่อกี้ที่ก้อยสร้างเขาจะปิดอย่างนี้นะพอเราปิดปุ๊บกระดาษเขาจะงอโป่งๆอย่างนี้ตรงกระเป๋านมนะเราโค้งเส้นรักแร้ใหม่ทีนี้เราก็จะคัดเส้นให้สวยเลยให้ใช้ไม้บรรทัดโค้งไม้บรรทัดยูเคิร์ฟอะไรก็ได้นะคะโค้งตรงจุดเนี้ยตรงจุดของเขาเนี่ยโค้งมาหาเส้นบาร์คัดให้สวยนะคะเส้นเนี้ยสำคัญโค้งตรงเนี้ยให้สวยเลยนะเพื่อนๆขาให้สวยเลยนะโค้งเขาให้ได้ระดับนะคัดเส้นสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับเราขีดขึ้นอยู่กับเราวาดแล้วนะทรงตรงนี้สำคัญพอเราปิดแล้วนะคะเราจะต้องคัดเส้นให้เขาแล้วนะขออนุญาตหมุนค่ะนี่ค่ะเราก็ตัดออกมาแล้วก็เสริมกระดาษได้เวลาเราไปวางผ้าเราก็กลิ้งออกไปเย็บเกล็ดเลยนะคะเพื่อนขานี่ค่ะเราจะเกิดเส้นอย่างนี้นะคะในส่วนของชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังไม่ต้องชิ้นหลังก็ทำให้ดูแล้วปิดเอาไว้นะคะ
อันเนี้ยเกล็ดทรงเขาจะสวยมากในการทำชุดเดทชุดแสกนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ไม่งงนะอันนี้ก็อธิบายให้ดูคร่าวๆนะคะเนี่ยตรงเนี้ยต้องโค้งให้สวยๆนะคะตรงจุดหน้าอกตรงเนี้ยโค้งตรงนี้ให้สวยๆเลยนะนี่ค่ะงงไหมเอ่ยนี่ค่ะเราก็จะได้ทรงลักษณะนี้ตัวนี้ก็จะปิดแบบนี้เช่นกันแต่อันนี้ไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพราะว่าเป็นของลูกค้าหมดนี่แล้วนะคะเข้าใจไหมพอแล้วเนาะเพื่อเพื่อนๆคิดว่าคลิปพอจะมีประโยชน์เนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีค่ะเดี๋ยวก็จะทำคลิปกางเกงให้ดูอีกนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ